ตอนเช้าตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำแปรงฟันมาทานข้าวกันดังคะมาทานข้าวกันก่อนไปโรงเรียนหนูตั้งใจหัดอ่านหัดเขียน